เรื่องราวของ15ชั้นดินก็มาถึงชั้นที่8ผีทุอันได้แก่ทุศิลทุรชนทุรกรรมชั้นนี้มีรูปร่างเป็นคนมีเพศต่างๆเป็นพระเนนอุบาสกอุบาสิกาและชายหญิงมีทุกวัยมีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลมองสุดสายตายังไม่หมดอยู่กันเป็นพวกไม่ปะปนกันเป็นต้นว่าพระเนนที่เทศนั่งอยู่บนธรรมาสน์บ้างนั่งอยู่ในกรดบ้างพวกเขานั่งทับและกินของสกปรกเช่นพวกอุจจาระน้ำหนองหนอนจะมีไฟลุกขึ้นเช่นเทศจะค่อยมีไฟลุกในปากและคัมภีร์มากขึ้นเหมือนถูกตรึงแน่นหนีไม่ได้ไฟลวกไหม้จนหมดเหลือแต่เท่าแล้วค่อยเลืองเป็นขึ้นอีกพอชัดเจนก็เทศอย่างนั้นว่าพวกเทศโกหกธุดงค์โกหกพวกชีนั่งพูดมีหนอนกินปากท่านบอกว่าพวกชีพวกนี้โกหกที่นั่งและกินนั้นคือลาภได้จากการโกหกแต่เห็นเป็นของดีพวกอุบาสกอุบาสิกาและชายหญิงนั่งอยู่มีเม็ดเหล็กตบปากแตกกระจายบางทีมีไฟลุกขึ้นกลางอกไหม้ท่านบอกว่าพวกนี้เป็นพวกถือศีลโกหกเรี่ยไรโกหกและเอาผลประโยชน์ที่ถูกตบนั้นคือด่าและตีผู้มีพระคุณและมีอีกพวกหนึ่งได้แบกของต่างๆซึ่งลุกเป็นไฟไหม้พวกนี้ว่าโกงที่ดินและถือเอาของสงฆ์ไปเป็นของส่วนตัวและอีกพวกหนึ่งเป็นพระครึ่งคนท่อนล่างมีเพศชายและหญิงแบบอุปโตพยัญชนกที่ผิดคือเป็นคู่เรียงกันบางหมู่มีอย่างเดียวและใหญ่โตกระทั่งเดินไม่ได้แทนที่จะกินของอื่นกับควักถึงของนั้นเมื่อฉีกขาดเป็นแผลก็ร้องครวญครางเจ็บปวดครั้นเมื่อเลือดไหลออกกลับกลายเป็นไฟลวกไหม้ทางนี้ก็ด้วยผลกรรมที่ทำเสน่หยาแฝดและเอาของสงฆ์ไปประกอบกามคุณพวกหนึ่งมีอวัยวะเพศเกิดขึ้นที่หน้าถ้าเป็นหญิงเป็นหอกเหล็กใหญ่พุ่งอัดให้เจ็บปวดที่รับผลนี้ว่าพวกผู้หญิงประทุษร้ายท่านผู้มีคุณธรรมแม้ว่าที่ร่วมกับลูกชายก็เป็นอย่างนี้ว่าเป็นพวกประจานความรู้สึกชั่วร้ายลึกสุดคือจินจะมารวิกาและสุนทรีถูกตรึงแน่นมีหอกเหล็กพุ่งเข้าชอนออกใต้พุ่งเข้าชอนออกปากว่ามีไฟลุกไหม้อยู่รอบๆพวกนี้ประทุษร้ายท่านผู้คงที่คำว่าผู้คงที่ที่หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวถึงหมายถึงพระอรหันต์และคำว่าประทุษร้ายไม่ได้หมายถึงเฉพาะการใช้กำลังแม้แต่การกล่าวด้วยวาจาให้ร้ายจาบจ้วงก็รวมความอยู่ในคำว่าประทุษร้ายเช่นเดียวกันพวกที่เป็นชายมีของผู้หญิงหนีบกัดหน้าจนแหลกแม้พ่อที่ร่วมกับลูกสาวก็รับผลอย่างนี้และสำหรับผลที่ชายประทุษร้ายหญิงผู้มีคุณธรรมเช่นชีและพวกห้ามต่างๆที่เห็นรับโทษอยู่ลึกสุดคือนันทมานพเป็นรูปครีมใหญ่ลุกเป็นไฟหนีบไหม้ว่าผลที่ประทุษร้ายท่านผู้คงที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งกว้างใหญ่ไพศาลพื้นหญ้าเขียวสดระบัดใบมีชายหญิงวัยรุ่นหนุ่มสาวนุ่งผ้าบ้างไม่นุ่งผ้าบ้างเต้นรำร้องเพลงวิ่งกันไปรอบๆกองไฟใหญ่ถ้าหยุดหญ้าระบัดจะกลายเป็นเหล็กแหลมแทงเท้าพื้นจะร้อนขนาดไหม้ต้องวิ่งเต้นอยู่อย่างนั้นถ้าถูกกันเข้าเนื้อหนังของกันและกันจะกลายเป็นมีดบาดเป็นแผลเกิดความเจ็บปวดเสียงที่เจ็บปวดคร่ำครวญต่างได้ยินเป็นเสียงเพลงและเสียงดนตรีเป็นผลของการเต้นและฟ้อนกับร้องเพลงยั่วเย้ากามคุณพื้นที่ร้อนและพิษบาดแผลเป็นผลของไฟราคะโทสะโมหะเป็นหาสนรกซึ่งเป็นบริเวณหนึ่งของอเวจีมหานรกมีการสนุกสนานเป็นไฟไหม้บางพวกและบางขณะมีเวลาหยุดพักว่าเป็นขณะเสวยผลบุญกรรมคือบางครั้งพวกนี้นึกถึงกรรมดีได้ไหว้พระสวดมนต์บริจาคทานรักษาศีลได้ร่วมกุศลกรรมบ้างระยะที่ผลนี้มาถึงก็ได้หยุดพักและเสวยสุขสบายกระทั่งลืมและกลับเห็นการกระทำอย่างนั้นสนุกสนานดีก็นิยมไปกระทำอีกคือพอจิตวิญญาณรูปหรือทิพย์กายนั้นตึกชอบเข้ากรรมเก่าจะดลบันดาลให้ทนไม่ได้ต้องวิ่งไปทำอย่างนั้นคราวแรกก็สนุกสนานร่าเริงมากเข้าเกิดเหนื่อยจะหยุดก็ไม่ได้ต้องทนทำไปไม่มีวันสิ้นสุดชั้น9ผีบันหรือบันคือพวกบาปปาณาติบาตพวกนี้มีมากมายและต่างๆกันผลที่ได้รับอยู่นั้นบอกถึงกรรมเก่าอยู่กันเป็นพวกมากมาย
มองดูไม่สิ้นสุดเช่นพวกที่ฆ่าหมูตัวเป็นคนหัวเป็นหมูถูกมัดตรึงแน่นกับหลักมีค้อนใหญ่หลายอันเกิดขึ้นทุบหัวเจ็บปวดร้องเหมือนเสียงหมูกระทั่งหัวแตกสลายหมดเกิดไฟลุกไหม้เหลือแต่กองเท่าแล้วค่อยเหลืองขึ้นเกิดเป็นตัวใหม่และถูกทุบอีกเช่นเดียวกับพวกที่เชือดคอเป็ดคอไก่คอห่านทั้งพวกที่ต้มปลาและทอดปูเป็นๆและพวกที่ปิ้งย่างเผาสัตว์เป็นๆก็จะได้รับผลในลักษณะที่ใกล้เคียงกันหลวงปู่เล่าต่อไปว่าพวกหนึ่งตัวเป็นคนหัวเป็นงูเป็นปลามีมีดแล่หนังมีสัตว์นั้นๆจิกโฉกกัดกินเนื้อว่าบาปอันเกิดจากการขอดเกล็ดปลาเป็นๆถลกหนังงูเป็นๆขัดหนังปลาไหลเป็นๆและมีอีกพวกหนึ่งเดินไปดีๆมีดวงไฟบ้างค้อนเหล็กบ้างก้อนเหล็กบ้างหอกดาบแหลนเหลาปลิวมาถูกทิ่มแทงลุกไหม้ว่าบาปกรรมรอบทำร้ายบางทีเดินอยู่ดีๆก็มีหมู่อื่นเข้ามาตีรันฟันแทงว่าเกิดจากบาปกรรมปล้นฆ่าและพวกที่หลวงปู่พบว่าอยู่ลึกสุดนั้นคือคนถูกตรึงนิ่งกับที่มากมีหอกพุ่งออกแทงทะลุซ้ายขวามีไฟลุกท่วมไหม้ว่าเป็นพวกประทุษร้ายท่านผู้ที่คงที่ท่านเทวทัตและหมู่โจรที่ทุบพระมหาโมคคัลลานะจึงรับผลคงที่เบาลงมามีมากอยู่ห่างออกมาถูกดาบหอกเหลาแหลนอันเล็กกว่าพุ่งออกมาถูกทะลุบ้างพวกนี้ขยับขยื่นหนีได้แต่ไม่พ้นถึงวาระไฟลุกไหม้ร้องครวญครางจนไหม้หมดแล้วเกิดใหม่ว่าเป็นบาปกรรมประทุษร้ายผู้เจริญสมณธรรมเหล่านี้เป็นต้นเมื่อสังเกตดูแล้วก็คือมหานรกและนรกบริวารกับยมโลกเช่นตายแล้วเกิดใหม่คือสันชีพนรกที่ร้องครวญครางน้อยก็โลลุวะที่มากก็มหาโลรุวะที่พื้นมีความร้อนน้อยก็คือตาปะที่มีมากก็มหาตาปะที่มีไฟลุกมากก็คืออเวจีมหานรกที่ปรากฏให้เห็นนี้เข้าใจว่าเป็นพวกหลวงปู่อ่ำกล่าวต่อไปว่าส่วนตามพระสูตรเป็นพระพุทธพจน์ตรัสเล่าเป็นไปตามอายุกรรมที่ต้องรับเช่นสันชีวนรกมีอายุ 5,000 ปีทิพย์แต่ละวันในนั้นเท่ากับ9 ล้านปีมนุษย์แต่ส่วนที่หลวงปู่พบที่นี่เป็นพวกฆ่ามีกรรมมากน้อยหนักเบาแต่เป็นอย่างเดียวกันและพวกนี้มีกลิ่นคาวเลือดไฟไหม้แต่พวกเขาชินและไม่เคยได้กลิ่นอื่นจึงไม่รู้สึกถึงกลิ่นนั้นชั้นที่10ผีบัตรหรือหายพวกบาปอทินนาทานพวกนี้มีรูปร่างเป็นคนมีทั้งชายหญิงเด็กผู้ใหญ่โดยมากมีอวัยวะไม่ค่อยครบเช่นมีแขนไม่มีมือมีมือไม่มีนิ้วมีแต่หน้าและปากไม่มีหรือขาดหายไปพวกหนึ่งกินอาหารพอจับใส่ปากจะกลายเป็นไฟไหม้เป็นมีดบาดปากให้ร้องครวญครางกระทั่งปากหมดหรือไม่หมดว่าบาปขโมยของเขากินและมีที่หนักกว่านั้นอีกเช่นมีไฟไหม้หัวแม่มือแดงค่อยๆกุดหายไปว่าบาปตัดเสียนแขนผ่าองค์หลอมลักพระพุทธรูปเอาไปขายกินเพราะพระพุทธรูปสถิตนิ่งจึงต้องนิ่งรับผลนั้นแต่บางพวกแต่งตัวเองพอใส่เสื้อผ้าสร้อยก็กลายเป็นสายเหล็กลัดมือเท้าตัวขาดบางทีเป็นไฟลุกไหม้มือเท้าและอวัยวะอื่นเช่นหูขาดหายไปว่าบาปลักของแต่งตัวและมีอีกพวกหนึ่งอยู่รวมๆกันและลุกขึ้นต่างไล่จับกันและฉีกเนื้อกินกันเองว่าเกิดจากบาปปล้นเขากินที่ไม่ตายเพราะไม่ได้ฆ่าและมีอีกพวกหนึ่งเอามือฉีกเนื้อข้างหลังของตัวเองกินเข้าไปร้องครวญครางเพราะเจ็บปวดแทนที่จะเพียงลูบคลำกับใช้มือตนเองควักฉีกซ้ำเข้าไปอีกว่าเกิดจากบาปเบียดบังอีกพวกหนึ่งเป็นชายในดวงตากลัดหนองไหลออกมาเข้าปากที่อวัยวะเพศมีแผลและนอนกัดกินเป็นหนองไหลพุ่งขึ้นเข้าปากตัวเองก็กลืนกินแล้วกลายเป็นไฟลวกคล้ายเลิมไฟลามทุ่งว่าเกิดจากบาปหลอกเอาทรัพย์ของหญิงอีกพวกหนึ่งที่เห็นเป็นหญิงนั่งดึงเต้านมและอวัยวะเพศเอาขึ้นมาใส่ปากกินกระทั่งฉีกขาดเป็นบาดแผลเจ็บปวดเพราะพื้นที่ร้อนจึงไม่อาจนั่งนิ่งอยู่ได้ต้องลุกขึ้นวิ่งเสื้อผ้าจะขับกลายเป็นเหล็กทิ่มแทงรัดแผลให้เจ็บหนักขึ้นจึงต้องเปื้องทิ้งเปลือยกายวิ่งไปดุลเหล็กซึ่งกำให้เห็นเป็นชายหนุ่มจะช่วยกระทบถูกบาดให้ร่างกายฉีกขาดอีกว่าเกิดจากบาปยั่วชายให้หลงรักแล้วหลอกลักขโมยอีกพวกผีบัตรนี้มีกลิ่นต่างๆกันอย่างสิ่งที่กรรมบันดาลให้มีขึ้นนั้นชื่อว่าผีบัตร
คงหมายถึงกรรมลักขโมยหลอกลวงอันเป็นอทินนาทานนั้นจึงบัดหายจากสมบัติอันดีซึ่งกลับเป็นวิบัติทั้งหมดแม้อวัยวะของตนเองชั้น 11 ผีบอดกาเมสุมิจฉาจารพวกนี้มีรูปร่างเป็นคนทุกส่วนสมบูรณ์สถานที่ก็สว่างทั่วไปแต่ปรากฏแก่พวกเขามืดเหมือนหลับตาเป็นเพราะกามตัณหาราคะบันดาลให้มืดมัวในที่นี้หมายเอาเฉพาะที่ผิดที่รักกันถูกต้องไม่ปรากฏพวกหนึ่งชอบสนุกไม่มีเจ้าของทั้งหญิงชายมากมายปกติมีผ้านุ่งห่มอยู่ๆก็นึกขึ้นเครื่องแต่งตัวจะหายไปที่อยู่จะร้อนเหมือนไฟทนไม่ไหวต้องวิ่งไปหาเจอต้นไม้บ้างต่อไม้บ้างแท่งหินบ้างแต่เห็นเป็นคนสวยพอจับโอบกอดจะกัดมือเท้าอวัยวะขาดว่าบาปกรรมนั้นเกิดจากการรับจ้างหรือซ้ำซ้อนอีกพวกหนึ่งยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอยู่พอเกิดรู้สึกขึ้นจะมีคนสวยๆมาร่วมด้วยพอเกิดสนุกจะกลายเป็นไฟลามลวกไหม้พอหายรู้สึกจะค่อยหายไปพอสบายก็เกิดอย่างนั้นอีกท่านว่าบาปกรรมเกิดจากชู้ทางใจร่วมรสเองผิดคู่หรือสร้างวิมานฝันตื่นและอีกพวกหนึ่งมีเจ้าของแต่ลอบออกไปณที่นั้นจะเป็นป่าทึบมีเรียวหนามแหลมคมตลอดสุดตาในทางพุทธศาสนาเรียกว่าไม้งิ้วมีหนามแหลมคมยาว16องคุลีมีมากทั้งชายและหญิงเดินไปกู่ไปหาชู้พอได้ยินเสียงความจริงก็มากมายว่ากรรมบังให้ได้เห็นได้ยินเฉพาะเมื่อได้ยินก็วิ่งไปหากันบางทีก็วิ่งขึ้นต้นไม้เมื่อได้ยินก็พยายามไปให้ถึงกันขณะที่บุกบั่นไปหากันนั้นก็ถูกหนามเกี่ยวทิ่มแทงเครื่องนุ่งห่มหลุดจนหมดจะเกี่ยวบาดตัวอวัยวะต่างๆฉีกขาดเป็นแผลมีบ้างที่ได้พบกันต่างค่ำครวญเจ็บปวดแต่ได้ยินเป็นเสียงรำพันรักเหงื่อที่ไหลออกจะกลายเป็นพิษไฟพอกลับได้รู้สึกตัวก็ลอยกลับไปที่เดิมพอบุญระยะนั้นหมดก็เกิดความรู้สึกเก่านั้นอีกท่านว่าบาปกรรมนั้นเกิดจากการรักมีชู้คือหญิงนอกใจผัวชายนอกใจเมียอีกพวกหนึ่งพวกที่ข่มขืนพวกนี้พอรู้สึกตัวขึ้นลืมตาจะมองเห็นรูปสวยงามอยู่ตรงหน้าพอรู้สึกชอบรักใคร่ก็จะขึ้นเข้าไปหาพื้นที่จะร้อนให้ต้องลุกวิ่งมีหอกดาบมีดไม้ต่างๆมาถูกให้บาดเจ็บเมื่อเข้าประกบตัวนั้นจะกลายเป็นเหล็กแดงร้อนลวกไหม้เจ็บปวดผุพองถ้าทำให้ตายมาก็ไหม้ถึงตายและอีกพวกหนึ่งคือพวกอยู่ในอารักษ์คือชายไปร่วมผู้ประพฤติพรหมจรรย์หมายความว่าชายไปล่วงเกินหญิงที่ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยการรักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่หรือว่าหญิงไปอยู่ในที่ห้ามเช่นอยู่ร่วมกับพระในกุฏิโดยลำพังพวกนี้มีเจ้าเวรนายกรรมเจ้าบุญนายทุนเจ้าพระเดชนายพระคุณเป็นเจ้าใหญ่กุมอยู่จึงหลุดพ้นได้ยากผู้เป็นชายเมื่อรับผลนี้มาอยู่คล้ายหลับเพราะตื่นขึ้นจะมีสาวสวยมาหาและคุยชวนให้รักพอรักและร่วมด้วยรูปนั้นจะกลายเป็นเหล็กร้อนจับถูกตรงไหนก็ให้ฉีกขาดไม่หมดเหลือเป็นเศษเท่าแล้วค่อยเรือนเกิดร่างใหม่แม่ผู้หญิงก็รับผลเช่นเดียวกันชั้นที่12ผีใบ้มุสาวาทพวกนี้รูปร่างเป็นคนแต่ต่างคนต่างเงียบพูดจากันไม่ได้จึงเหมือนกับคนใบ้และมีปากผิดปกติเช่นบางคนมีปากยาวเหมือนปากนกบางคนปากใหญ่คล้ายปากหอยมีกลิ่นเหม็นเน่าระเหยออกมาอีกพวกหนึ่งถูกมือเหล็กตบปากฉีกมีบาดแผลขึ้นไปถึงหัวบางทีถึงตายว่าพูดปดมดเท็จเป็นพยานเท็จทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องรับโทษอีกพวกหนึ่งมีหนอนตัวใหญ่กัดกินปากและฝันว่าเกิดเพราะบาปกล่าวคำหยาบอีกพวกหนึ่งมีเข็มเล่มใหญ่ๆทิ่มแทงปากและแทงหูว่าพูดโกหกส่อเสียดให้เขาแตกกันพวกหนึ่งปากเบี้ยวว่าพูดตลกขนองยังมีพวกปากเปื่อยถูกโบยจองจำและนั่งกินของสกปรกกินหนอนเหล็กท่านว่าพวกนี้พูดปดเอาของหลวงของสงฆ์ที่เขาอุทิศเป็นสาธารณะและมีบางพวกปากเน่าเปื่อยมีหนอนชอนชัยเจ็บปวดอยู่แล้วหิวกระหายมากยังถูกเอาก้อนเหล็กแดงกรอกยัดปากให้กินเข้าไปลวกไหม้เจ็บปวดครวญครางท่านว่าบาปอันเกิดแต่เอาธรรมะไปหลอกเขากินที่ปรากฏเพศเป็นพระ
ครึ่งฆราวาสหรือเป็นฆราวาสครึ่งพระพวกผีใบ้นี้มีมากและมีต่างๆกันชั้น13ผีบ้าพวกเสพของเสพติดสุราเมรัยปมาทฐานพวกนี้มีรูปร่างอย่างคนทั้งชายและหญิงมีกลิ่นเหม็นเหล้าปนกลิ่นอาเจียนมีรูปร่างทรุดโทรมโซเซที่พิเศษไปจากคนคือทั้งที่รู้และเห็นอยู่ก็ให้ใจชอบดื่มน้ำมันด้วยความหิวกระหายแล้วก็กลายเป็นไฟลวกให้ผุพองแต่ไม่ไหม้ไปตามอวัยวะต่างๆให้เกิดความเจ็บปวดทรมานทนไม่ไหวต้องกระโดดโลดเต้นร้องครวญครางซึ่งปรากฏแก่กันเป็นเสียงร้องเพลงเมื่อเหนื่อยเหงื่อออกจะกลายเป็นน้ำกรดไหม้กัดผิวและเนื้อพวกที่รู้สึกตัวได้ไม่ยอมจะมีคนกล้าแข็งจับกดเอาน้ำกรอกเข้าปากและสาดรดลงตามตัวจะเป็นไฟลวกไหม้ที่ไม่ถึงตายจะมีคนเอาน้ำมารดดับไฟให้พอหายก็ถูกจับกรอกอีกแล้วลาดลงไปอีกเป็นอยู่อย่างนั้นสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตเป็นคนอยู่เมื่อได้กินหรือเสพของเสพติดจนเป็นพิษเรื้อรังกลายเป็นโรคร้ายขึ้นมาหลวงปู่กล่าวว่านั่นคือเสนานรกมาบอกเตือนให้รู้ว่าตกนรกแน่หลวงปู่กล่าวต่อไปว่าพวกที่พบเจอในชั้น13นี้มีอาการที่คล้ายกันคือมักมีเสียงพูดคล้ายเพ้อและครวญครางเพราะเจ็บปวดมีลักษณะเหมือนคนบ้าท่านจึงเรียกกันว่าผีบ้าชั้นที่14ผีบ่งพวกนี้ดูเหมือนเป็นต้นเรื่องของไทยเพราะเป็นต้นที่สางมาสอนให้พวกไทยเรารู้จักเคารพนับถือพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเป็นต้นเรื่องเคารพผีฟ้าไทยพวกนี้หนักไปในทางมิจฉาทิฏฐิแค่ไม่เชื่อขนาดเบาหรือพวกอกตัญญูไม่รู้จักคุณคนไม่เคารพนับถือพ่อแม่ไม่เคารพนับถือผู้มีคุณเช่นครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่จึงมีรูปแปลกประหลาดต่างๆเช่นมีมือใหญ่โตเท่าใบตะโนดหรือใบตาลว่าพวกนี้ตบตีพ่อแม่ส่วนพวกที่มีกงจักรกรดหมุนพัดบนหัวท่านว่าคิดกระทำประทุษร้ายและคดโกงพ่อแม่ครูอาจารย์บาปจิตและบาปกรรมเหล่านั้นเผาตัวเองคราวหนึ่งจึงเกิดบาปจิตอย่างนี้จึงมีท่านผู้อุปถัมภ์หรือบารมีสอนให้ฝันว่าเดินไปถึงทางสามแยกเห็นแล้วบังเกิดเข้าใจผิดหรือรู้ผิดว่าทางมนุษย์ถูกต้องตรงตามจริงเห็นทางสวรรค์เป็นทางนรกเห็นทางนรกดีกว่าทางสวรรค์จึงตกลงใจเดินไปทางนี้ที่สุดทางมีสระใหญ่มากคล้ายทะเลสาบมีดอกบัวบานสะพรั่งอยู่ดารดาษมีปลาว่ายอยู่หลายอย่างหลายขนาดเมื่อเห็นแล้วก็ชื่นระรื่นใจจะกระโจนลงอาบมีผู้มาห้ามว่าอย่าเข้าใจผิดนั่นหม้อทองแดงหรืออ่างทองแดงใหญ่ฟองประกายเหล่านั้นคือฟองน้ำเดือดพุ่งขึ้นหมู่ปลาเหล่านั้นคือคนชายหญิงที่ทำบาปเนรคุณและมิจฉาทิฏฐิตกลงในน้ำเดือดแหวกว่ายไปมาเพื่อหนีร้อนก็ไม่พ้นจึงยังอยู่มากมายนั้นซึ่งพอมองไปและเพ่งพิจารณาก็ประจักษ์ชัดอย่างที่บอกจึงกลับเกิดกุศลจิตขึ้นใหม่ท่านผู้นั้นซึ่งต่อมาได้รู้จักชื่อเมตไตรบรมโพธิสัตว์ในอัตภาพชื่อยุติธรรมราชซึ่งเคยเป็นมาในชาติก่อนๆท่านบอกว่าชื่อโลหะกุมพีหม้อนี้ใหญ่ไพศาลมากอีกพวกหนึ่งลงไปอีกแหล่งหนึ่งเป็นโลหะกุมพีเย็นอยู่ทางเหนือเท่าที่ปรากฏเป็นกระทะทะเลมากกว่าพวกที่ลงไปว่ายนั้นหากไม่ลงให้เกิดเร่าร้อนกระทั่งทนไม่ไหวต้องกระโจนลงไปว่าว่ายจึงคลายร้อนเมื่อลงไปว่ายแล้วจะขึ้นหรือหยุดก็ไม่ได้ต้องว่ายอยู่ในน้ำที่มีไฟลุกอยู่ในหัวและในอกซึ่งแปลกที่ตรงนั้นโปร่งแสงเหมือนเอามือบังไฟมองเห็นได้ฉะนั้นถ้าว่ายไปไฟจะดับหายไปถ้าหยุดไฟจะลุกขึ้นอีกชั้นที่15ผีบึ้งคือพวกโลกันตนรกอันแปลว่าที่สุดโลกคือพวกก้นบึ้งเป็นพวกนิยตมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดแน่นอนไปอยู่ถึงขั้นสุดของโลกซึ่งมืดทึบกระทั่งแสงสว่างใดๆก็ไม่มีจึงมืดมิดสนิทเหมือนหลับตาถึงมีแสงสว่างพวกเขาก็ไม่รู้สึกมิจฉาทิฏฐิกรรมเลี้ยงไว้ตลอดแม้ถึงไฟประไลกันก็ยังไหม้อยู่เหนือจึงไม่ถึง
พวกเขาอยู่กันโดดเดี่ยวเฉพาะนานๆทั้งที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่พูดกันพอจับกันได้ต่างก็กัดกินกันเองตัวนั้นต่างกินกันเพราะมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อบาปบุญสุขทุกข์เจ็บปวดจึงบังให้เห็นและรู้ว่าไม่เป็นอะไรกัดกินกันจนกระทั่งหมดแล้วก็เกิดโดยโอปปาติกะเป็นขึ้นใหม่และแยกกันตามกำเนิดนั้นมีอยู่มากยมราชองค์ที่เป็นประธานใหญ่ทรงนามว่ายุติธรรมราชนั้นเผยให้เห็นด้วยพลังแสงหรือด้วยพระปรมัตถบารมีพระนิยตโพธิสัตว์นำพบแล้วได้เล่าบอกว่าพวกเราต้องรู้ให้ตลอดหมด16ชั้นฟ้าและ15ชั้นดินพวกนี้เป็นนิยตทิฏฐิคือเห็นและรู้แน่นอนมั่นคงแต่เป็นฝ่ายผิดหรือบาปจึงลงมาถึงที่สุดอย่างนี้ที่นี่พวกเราก็นิยตทิฏฐิแต่เป็นฝ่ายถูกหรือบุญรู้เห็นแน่นอนว่ากรรมมีผลจึงพยายามละบาปกรรมสร้างแต่บุญกรรมกระทั่งสูงสุดเป็นปรมัตถบารมีสุดท้ายจึงถึงโลกุตตรธรรมหรือพระนิพพานอันมีชื่อว่าสูงกว่าโลกพวกเหล่านี้ต่ำกว่าโลกจึงชื่อว่าโลกันตะหรือนรกสุดโลกหรือแดนสุดโลกพวกเราจะไม่มีโอกาสได้เป็นอย่างนี้เพราะเหตุมีสัมมาทิฏฐิแน่นอนอันตรงกันข้ามจากมิจฉาทิฏฐิแน่นอนพวกเหล่านี้ก็ไม่มีโอกาสเป็นอย่างพวกเราเพราะเหตุมีมิจฉาทิฏฐิแน่นอนอันตรงข้ามจากสัมมาทิฏฐิแน่นอนซึ่งตรงกันข้ามอย่างนี้พวกเหล่านี้ก็ดีเหมือนกันถ้าไม่มีตัณหาเป็นเครื่องสะดุ้งหิวกระหายแล้วเมื่อได้มาถึงที่ต่ำกว่าโลกจึงไม่ต้องเป็นไปตามกระแสโลกจึงคล้ายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่หายอยู่แต่ที่นี่ถ้าเห็นว่าดีจริงโดยจิตแท้แล้วก็มาเป็นและอยู่ที่นี่ได้และพวกนี้มีมาเพิ่มเสมอด้วยว่ามีคนชอบมากเหมือนกันจึงกระทำทิฏฐิของตนเองให้เข้าระดับกันแล้วก็ถึงได้และมาเพิ่มเสมอเวลานี้มีเกือบ 2,000 ล้านแล้วที่ไม่มากจนกระทั่งเป็นอนันตะเพราะมีมากเหมือนกันที่นานๆเขามีจิตตุปบาทเกิดสำนึกหรือมีสติระลึกถึงมนุษยชาติได้พอดีกับการที่พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเสด็จอุบัติได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงแสดงปฐมเทศนาทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์เสด็จดับขันธปรินิพพานบังเกิดแสงสว่างอันไม่มีประมาณกระทำให้บังเกิดจิตทั้งได้มีสติระลึกได้ตั้งจิตและสติดีอยากเห็นแสงสว่างเพราะไม่มีที่ให้กระทำบาปกรรมอย่างโลกนี้จึงมีเวลาแต่ฉลาดเต็มขึ้นเป็นบุญกุศลอยู่ตลอดเท่านั้นเมื่อมีมากพอแล้วจะพาอธิสมานกายนั้นขึ้นปรากฏในกระแสโลกถ้าตั้งใจดีเด็ดเดี่ยวก็จะเข้าสู่กำเนิดมนุษย์ถ้าตั้งใจไม่พอเป็นบุญกุศลไม่ถึงระดับมนุษย์เห็นสนุกสนานก็จะเข้ากำเนิดสัตว์เดรัจฉานและกำเนิดมนุษย์อย่างนี้มีได้เสมอที่นี่จึงยังไม่เป็นอนันตะและมีมาได้น้อยผีบึ้งนี้มีแต่เป็นทิฏฐิแน่นอนกรรมใดๆก็เพียงแต่สอนส่วนตัวเองมักไม่ได้กระทำจึงปรากฏรูปสภาพมักมีเครื่องทิพย์เกิดกับอธิสมานกายเมื่อมีแสงพระนิยตโพธิสัตว์ส่องให้เห็นจึงปรากฏเรียบร้อยแต่ตัวเขาไม่เห็นอะไรเพราะนิยตมิจฉาทิฏฐิปิดบังทำให้มืดตลอดผีบึ้งเหล่านี้ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์จึงไม่ปรากฏและไม่มีใครรู้จักสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดจนถึงนาทีนี้ถือได้ว่าเป็นกำไรอย่างมากที่มีโอกาสได้ฟังสิ่งที่หาฟังได้ยากประการแรกเรื่องราวทั้งหมด16ชั้นฟ้า15ชั้นดินถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากและเป็นวาระที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะต้องเรียนให้รู้ให้เห็นแจ้งดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เรารับฟังมาตั้งแต่ต้นเป็นสิ่งที่หลวงปู่อ่ำได้ไปพบและเห็นด้วยตัวของท่านเองเมื่อเราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ท่านนำมาถ่ายทอดจึงถือได้ว่าเป็นกำไรอย่างมหาศาลกำไรอย่างที่สองเท่ากับหลวงปู่อ่ำท่านเฉลยให้เราได้ทราบว่าท่านเมตไตรโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นในปัจจุบันนี้ภาคหนึ่งของท่าน
มาเกิดเป็นยมราชองค์ที่เป็นประธานใหญ่ทรงพระนามว่ายุติธรรมราชและประโยชน์อย่างที่สามเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่าตัวนิยตมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดแน่นอนนี่เองถือว่าเป็นตัวอันตรายที่สุดที่นำพาให้ไปบังเกิดยังส่วนสุดของโลกที่มีชื่อว่าโลกันตนรกที่สำคัญประชากรโลกันตนรกมีอยู่เกือบ 2,000 ล้านและยังมีผู้ที่หลั่งไหลเข้ามาสมทบอยู่ตลอดเวลาสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในคุณของพระรัตนตรัยไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นิพพานจิตเข้าถึงระดับนิยตมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดแน่นอนเต็มที่อันเป็นสาเหตุให้โลกันตนรกมีประชากรหลั่งไหลเข้าไปสมทบอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเมื่อเราได้ยินคำสอนเรื่องราวของธรรมะไม่ว่าจากแหล่งใดๆจิตของเราย่อมใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญและแยกแยะให้ออกว่าสิ่งใดเป็นสัมมาทิฏฐิควรยึดถือสิ่งนั้นและสิ่งใดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิสิ่งนั้นย่อมควรอยู่ห่างขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอขอบคุณท่านผู้มอบซุปเปอร์แซงให้เป็นกำลังใจขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักโดยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ